ด่านนี้ลมแรงมากนะครับที่วัดสว่างในตำบลโนนสาอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นหลบข้างเสาแล้วทั้งครับโอ้มันถล่มหนักมากฝนยังไม่มีนะครับมีแต่ลมมามาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับแรงมากฝนมาแล้ว